ไปสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางเมืองแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างตามไปชมกันเลยครับเขาลังค่ะRun แต่มีขึ้นที่สูงยังจะเจอฝนนั่นอีกฝนแบบนี้ตกหนักคนเขาบอกว่าตกหยกยืดหนาวไหมหลังจากที่เราเข้าไปนอนหลับหลบฝนกันตอนนี้เวลาบ่ายโมงเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเที่ยงกินกันแล้วก็จะไปที่ Flying หนุมานเดี๋ยวไปดูกันออกตัวแรงตลอด จะว่าแพงมันก็แพงนะแต่มันก็สนุกดีแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้เอากล้องมาถ่ายอย่างเงี้ยเขามีบริการทำเป็นวิดีโอแบบตัดต่อให้เราเสร็จสับเรียบร้อยเลยอยู่ที่คนละถ้า1 คน1,700 2 คน1,900 3-4 คนเลยจำราคาไม่ได้แล้วก็เผื่อว่าจะมาเล่นกันแล้วเอาวิดีโอกลับไปสวยๆได้แฟลชไดรฟ์ฟรี1 อันแล้วก็จบไปกับการโหนซิปไลน์แล้วก็ได้เสื้อที่ระลึกมาคนละตัวเดี๋ยวต่อไปเราไปหาได้กินในเมืองกันดีกว่าไป
สะอาดมากเลยไม่มีพวกหินอะไรเยอะ แต่เราไม่ได้ดำตรงนี้อะ เดี๋ยวเขาพาเราไปจอดตรงฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะ คนที่ไม่ได้ดำเขาจะให้ มานั่งรอ นั่งรอเดินเล่นบนเกาะ อากาศดีมากโชคดีมากเลยไม่เจอฝน